especially for the spices. We don't we do with rice. ชอบกินมากน่ากินไหม This one again Paneer. cottage cheese. ค่ะ Again the capsicum. สีมากเลยลิเวียโอ้โหใหญ่โตมาก Yes. เอาออกนิ่มบุก Nimbu. เป็นเส้นอีกแล้ว Then we can do chicken vindaloo. ชิคเก้นเป็นดารู Vindaloo. มันจะเผ็ดนิดนึง อ๋อได้ ไม่ สบาย สีนิดนึงนะ Size spicy. Really hot. very very เป็นดารูนี่อร่อย Every dish have to be tasted, like for especially for the spices combinations. มีได้ค่ะ Our special when the vegetarian pulka, we don't use. We use a different pan. ค่ะที่นี่พิเศษมากใช้คอร์สเป็นปักว่า We are doing prawn biryani. This is prawn biryani. วัตถุชิวันนี้มาลายติ๊กเกอร์finish oh finish สุกแล้วโอเคค่ะ Dalam again. จุ้งเป็นจุ้งค่ะเพื่อนจุ้งเป็นจุ้งสเปเชียลวิลเลียมคลิปนี้ดีปกติไม่เคยเห็นเบียร์นี่สดๆแบบนี้เลยนะใช่ค่ะสั่งสองเลยค่ะชิลเมื่อขึ้นแล้วมูนในดีแฟนให้กุ้ง เต็มตาเรา Sitang padi padi. นี่คือ สีดาว เออ อยู่ในครัวนะจ๊ะ Biryani rice. ไม่หากินยากมาก อุ้ย You will see. I've never seen this process before. ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย It's very special Frying G เม็ดอะไรนะ เม็ดอะไรนะ What's this? We do with rice. มีอะไรชิอ๋อเกดามอนเนี่ยค่ะ อ๋อกระดาน เกดามอนค่ะอุ้ยเขาใส่ข้าวบาสมาติแบบ Hello. โอ้ยเพื่อนค่ะมีการตูด้วยนะคะ คลิปนี้ นี่ ถ้ากล้องคอมแพคคือตายอ่ะ ใช่ แสงไม่พอ ใช่ใช่ กล้องมือถือดีมากอุ๊ย
เอ้ยโอ้ มันได้อ่ะมัน เนาะ ตื่นตา ตื่นตาโอ้โหดูท่ากันโชว์ชอบเวลาเขาแบบ when he cook with no with no pet เอาข้าวไปอีกค่ะนะคะนี่กุ้งก็เดือดไปโอ้ยเนาะลีลาแบบสุดยอดนี่คือ ทั้งหมดคือจนงวดอ่ะชีสนานนะ ชีสนาน ชีสนานได้กันเลย เฮ้ยเขาทำได้นานได้นานได้ ชีสนาน มิกซ์นานเหรอคะแล้วก็อันนั้นพาราซ่า ลองกินอันนี้ ดาร์มาคานี่ ลองกินด้วยกันสิ ถ่ายกินด้วยเหรอ หอมกระเทียมนะ ไปดูแป้งน้ำกันโอ้ยเป็นเพื่อนน้องเพื่อนโอ้ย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 ตายแล้วค่ะปวดมากปวดร้อนมากเลยค่ะ garlic น่ะง่ายๆแบบ นี่กันเนี่ย ชิคกาลิกเมียวเมียว yes milk ตื่นเต้นไปหมดเลยค่ะแสบมาแล้วแสบมาแล้วนี่โอ้ยบอกว่าอัชชานี่นะคะมันเลื่อนเป็นเลเยอร์แบบนี้เลยการกินคาราเมลต้องมีเลเยอร์แบบนี้ค่ะรูปเลเยอร์สุดยอดร้านนี้เรียวมากๆเพื่อนๆถามมากเลยค่ะ मध्ये बास्केट
โอ้ยเกรงใจคุณบูโรช่วยเดินออกมา पास में है चिली गार्लिक कोई दिक्कत नहीं होता धीरे धीरे बाद में दे देनाรับข้าวมารับข้าวของบอสนะคะทองๆเยิ้มๆเลยค่ะกรี๊ดมากๆโอ้ยมาลัยโอ้ยมาลัยกันนี่ Is the ghee green? Yeah, green and putting the butter and Okay, fine. ชีสนานนะคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาเชียงใหม่ต้องมาอัจฉะโอ้โหโอ้โหเอ็กซ์คลูซีฟมากเลยค่ะ ต้องขอบคุณคุณ चीज नहीं है ना मिक्स है पहले चीज मार रहा हूँ मिक्स है दोनों अच्छा दोनों मिक्स है पूरी मिक्स मार अलग मिक्स करना है पराठा तो नींबू मार อารุ गार्लिक กาลิก लहसुन นิ่มปราทนะ ตอนนี้นะคะในครัวก็แบบ มันเป็นจิลีเป็นกาลิกแอนผักชี ลาซี่ ผักชี ผักชีผักชี กระเทียมตัว อ๋อผักชีอินไทย เป็นราคาพาราคานะคะ จิลีกาลิก โอเค กินอ่ะคิดว่าได้กินไหมได้กินเนาะอร่อยดีเลยเพราะเราบุกกันแบบบุกกันจริงๆค่ะนี่นะคะ ตื่นเต้นอัชชามากสมชื่อแล้วนะ อัชชานะ อัชชาแปลว่าดีนะคะ good is mean อัชชานะคะดีเลยบุกถึงครัวของอัชชาเชียงใหม่นะคะ ในซอยในถนนนิมมานนะคะ which place in เชียงใหม่ นิมาน นิมมาน ซอย I know ห้า ซอย5 yes and which place in เชียงใหม่ do you like
they like to go no No, but yes, Liman is better. ไปได้แล้วใช่ไหมอยู่แบบ don't know much ใช่ไหมคะ อ๋อ ไม่ค่อยรู้อะไรนะคะเพิ่งมาใช่ไหมเฮ้ย เราไปกินกันดีกว่า โอเคชิลลี่กาลิกนะ Chili garlic. อันนี้ทำงานอันนี้ถ่ายรูป ใช่ค่ะโอ้ยเนี่ยอีหยังเนี่ยมันคืออีหยังเราบอกเคย แต่คุณเอบอกเคยกินกันนี่ยังจัดลำเลยเนอะ แม่นเดี๋ยวก่อนเด้อบ อ คน นี่ เจ มักบอนนี่มักพวกไอ้มาลายขนาดค่ะแม่นค่ะ แม่เราไม่ แล้ว รู้ คุณจอยคนเชียงใหม่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่แต่ฟังเข้าใจ โอเค